พายุโซนร้อนคาจิกิตามความคาดหมายเมื่อวานนี้ช่วงเย็นทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง และล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคาจิกิทวีกำลังแรงยกระดับขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยค่ะคาดว่าวันนี้ขอบด้านหน้าของพายุจะทำให้เมฆฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมตามแนวชายฝั่งเวียดนามสปป.ลาวและด้านตะวันออกของภาคอีสานค่ะ